ห้องอยู่อ้อยอยู่หั่นดิเหรอบ่เห็นเด้อบ่เห็นเด้เจ้าลาลงไปเลยเพราะว่าตอนใครลงไปหั่นตัวหั่นแม่มอยู่บ่มาซะบ่เมื่อกี้นี้ใครลงไป5,000ทิพย์พุ่นหยอกกระดงซิ่งพุ่นก่อนมันเดี๋ยวเบิ่งน้ำเบิ่งท่ามันคือเนาะนั่นดิเฮ้อหมานแล้วหมานพุ่นอ่ะเจ้าพุ่นก็หมานเจ้าพุ่นก็เลยเดี๋ยวพวกน้ำไหลล้วนๆน้ำแดงน้ำดำปะนี่กะเต้นเสื้อตัวเต้นเสื้อพันเลยอันนี้เลยถ้ามาที่ก่อนจะดึงน้ำลอยลงแล้วอ่ะแกนี่มันละหันไหนยักษ์ไปวัดขาดไปอัดไว้ให้มันไหลสาขึ้นน้ำคำว่าเปิด2 อันมันก็โยบไว้เลยสุบเจ้าก็บุญฮอดน้ำหยอพุ่นเลยมันสิไปไวเลยครับว่าเปิดเอาไว้ฮะเพื่อมันน้ำไหลสาหลงมันต้องเขาเป็นมูลมันถ้าเราที่อยู่แก่ๆก็อย่างนั้นมันแบบมันอย่างนี้ว้าวปาดแต่ปากอ่ะเรียกว่าคือปากนี่ยืดไหลเหรอเรียวเบิ่งไกลๆคือปากนี่เนาะขาดขนาดมันดึกไปเอ็กซ์เลยมันบ่ดึกได้ใหญ่เนาะมันดึกที่ไหนนะลงบ้านแรกมันมาเลยเด้อโยนเหรอมันออกจากป่าน่ะเนาะสิจังหวะเขาห้องแข่งจะยังเลี้ยวบึงยังปั่นปะก่อน
มันละลงอะยามนี่ปลาขึ้นได้ยามนี่ปุ๋ยหนูตอนที่โจมปลูกฟาร์มอันที่ใช้เนี่ยเราก็ค่อยทำก็ถึงนี่แล้วก็เขาก็ดูปัดหิวมันก็ดูฮะนี่เสียเอ๊ะดูว่า หืม เรียนนี่ค่ะ กะเรื่อยๆกะถึกเด้บ่ถึกเด้บ่อันปานเหลือปลายังบ่ถึกจักมองว่าทางเตื้อเพิ่นก็บ่ถึกเลยนี่ฮะกระดุงซิ่งกระดุงเตื้อก็บ่ถึกถึกคันใดดำเล็กดำน้อยสินะบ่เตะอ้าปีนี้